มาแล้วนะครับมอเฉลิมราชนะครับมอแรกแชร์ภาพกันสักภาพนะครับนีโนวินเตอร์344นะฮะมาแล้วคุณสมจิตมาแล้วนะครับลงไปเลยครับจากทีมงาน MT นะครับรู้สึกว่าข้างหลังจะมาติดตูดกันมากนะครับวันนี้ทีมงาน MT มารายงานตัวที่มอเฉลิมราชนะครับสวยงามนะครับมาพบน้องใหม่กับทางค่าย MT กันบ้างนะครับน้องเนียนะครับน้องเนีย P360 นะครับตัวนี้สวยงามมากนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับสวยจริงอ่ะใครชอบน้องเนียนะครับเชิญทางนี้เลยนะครับ แล้วนะครับสแกนเนียนะครับทีมงาน MT นั่นเองนะฮะสแกนเนียน2 เพาเนี่ยขึ้นได้ดีมากนะครับโผล่มาแล้ววิเตอร์38นะครับที่นี่เขาปินนะครับห้วยโกรนนั่นเองกำลังสวยเลยรู้สึกว่าจะมาติดกันนะครับ
ซิ่งไม่เบาเลยนะ ขอบคุณครับพี่ ก็ถอนง่ายนะ วิบวับวิบวับด้วยสแกนเนียนะครับ น้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งครับ หยอกๆครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผ่านไปแล้ว เป็นไร